วัสดีค่ะเจอกันอีกแล้วค่ะช่วงกินเพื่อสุขภาพกับนกกระจอกอินดี้หัวโฟค่ะวันนี้จะชวนกินอะไรค่ะจะชวนมากินแซ่บค่ะตำป่าสูตรอินดี้ค่ะเครื่องอาจจะไม่ครบอ่ะแต่รับรองว่าแซ่บนะจ๊ะจะบอกให้ไปค่ะกินเพื่อสุขภาพนะคะแต่ระหว่าง2 เม็ดกับ3 เม็ดจะยังไงดีผักกระเฉดค่ะถั่วเครื่องอาจจะไม่ครบนะคะเจค่ะถั่วงอกถั่วแง่แน่มันต้องมีเส้นของเราจะเส้นของเรานี่ร้าเจของเราค่ะร้าเจไปเลยจ้ามีเส้นด้วยค่ะลืมไปค่ะนี่เส้นไวๆจ้า